สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Now or Never Channel นะคะวันนี้พามาเที่ยวที่คอบิลูปค่ะจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะของประเทศโปแลนด์ที่นี่มีภูเขาสูงเยอะแยะเลยแล้วก็เขาก็จะชอบมาเล่นสกีกันมีทั้งนักท่องเที่ยวนะคะของคนโปแลนด์ด้วยแล้วก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่มาจากเพื่อนบ้านรอบๆนะคะมาเล่นสกีกันอาหารพื้นเมืองที่นี่ก็ทั่วไปค่ะสิ่งที่นิยมของคนโปแลนด์ก็จะมี Mountain Soup นะคะที่ฉันก็แอบรับประทานไปเรียบร้อยแล้วโดยลืมถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมกันเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะคะดิฉันก็จะให้ชาวโปแลนด์ที่เนี่ยเขาสาธิตวิธีการทำ Mountain Soup นะคะว่าหน้าตาจะน่าอร่อยยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆจะลองนำไปทำทานกันดูที่บ้านค่ะวันนี้ไปก่อนนะพอดีว่ามาโบสถ์ค่ะมาโบสถ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะก่อนหน้านู้นที่เคยมาขอพรไว้หลายประการแล้วก็ได้รับดังใจปรารถนานะคะเกือบทุกข้อเลยนะคะก็เดี๋ยวเสร็จจากพิธีฮอริมัสค่ะเดี๋ยวก็จะขอตัวเข้าครัวไปทำกับข้าวให้เพื่อนๆติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยววันนี้จะทำเมนูอร่อยอะไรนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะกลับมาจากโบสถ์ที่คอบิลูปมาแล้วนะคะเป็นหวัดเลยเพราะว่า ที่นู่นจะเป็นภูเขาสูงนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่เขาเล่นสกีกันอยู่ชายแดนของประเทศโปแลนด์นะคะแล้วก็ติดกับสโลวาเกียนะคะเนื่องจากหนาวจัดก็เลยเป็นหวัดแต่มั่นใจได้นะคะที่นี่ยังไม่มีเชื้อโคโรนาเข้ามาในประเทศได้เลยแม้แต่1 คนดังนั้นดิฉันไม่ได้ติดเชื้อนี้นะ สบายใจได้นะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคิดถึงเพื่อนๆก็เลยเข้าครัวเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าตัวเองไม่ได้สาธิตการทำเองนะคะจะแนะนำเชฟรูปหล่อนะคะชื่อเชฟลาฟาวนะให้เพื่อนๆได้รู้จักวันนี้ใครอยากจีบได้นะแต่ต้องถามเชฟก่อนว่าเชฟหัวใจยังว่างหรือเปล่านะคะต้องรอถามเชฟนะค่ะเดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยเชฟจะแนะนำเมนูจานเด็ดอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะรอสักครู่หนึ่งค่ะ Hello, my name is Rafał. Welcome to my kitchen. Today we will prepare fried chicken with rice. So, to prepare my dishes, I will use the chicken breast, the rice, the curry, the dried tomatoes with garlic and basil, the oil and the paper. ค่ะมาถึงส่วนผสมของการทำเมนูอร่อยมื้อนี้นะคะเชฟอธิบายคร่าวๆให้ฟังละว่ามีอันนี้นะคะอกไก่ค่ะแล้วก็มีข้าวนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นขมิ้นแบบผงนะคะอันนี้มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายๆอย่างด้วยกันนะคะมีมะเขือเทศนะคะมีกระเทียมนะคะแล้วก็มีบาซิลนะคะอบแห้งนะคะอันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระดาษนะคะสำหรับเอาไว้ห่อไก่ค่ะ Firstly, you should to cut the breast on a half. As you can see,เริ่มการหั่นอกไก่นะคะ firstly, the next one, the next step. On the next step, you should the cut paper or 6 or 8 pieces. It's addicted how many pieces of chicken you have. ค่ะก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ทำการตัดกระดาษค่ะที่เราจะนำมาห่อไก่นะคะตัดออกประมาณ8ชิ้นนะคะ6 ถึง 8 ชิ้นหรือขึ้นอยู่กับจำนวนไก่ที่คุณจะนำมาทำอาหารในมื้อนี้นะคะ On next step, put the paper on the table, add some oil, a little bit, not too much. เทน้ำมันมะกอกลงไปบนกระดาษที่เราตัดเอาไว้ค่ะ Add on paper. And add dried tomato with garlic and basil.
ติมสมุนไพรตัวนี้ลงไปนะคะที่มี3อย่างด้วยกันนะคะมีมะเขือเทศมีกระเทียมแล้วก็บาซิลค่ะ Then add a chicken breast เติมใส่อกไก่ชิ้นที่1ลงไปเลย and wrap the paper ค่ะแล้วก็ห่อนะคะใช้กระดาษห่อ repeat ทำซ้ำแบบเดิมอีกค่ะกับชิ้นต่อไปเทน้ำมันมะกอกลงไปนะคะเพื่อนๆจะใช้น้ำมันชนิดอื่นแทนก็ได้นะคะ I've got too much oil so แต่ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปก็สามารถแชร์มาไว้ที่กระดาษแผ่นอื่นต่อไปได้ค่ะ I will add for next paper Stop. Okay, let's go for cooking. Firstly, you will heat up your pot or pan and add some oil. A little bit เติมน้ำมันมะกอกลงไปในหม้อค่ะ and wait for heat up. ค่ะรอสักครู่ค่ะให้ร้อนนิดนึงค่ะ If oil will be heated, you can add some kurkuma or curry. ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เติมผงขมิ้นค่ะเล็กน้อย Do you hear the sound? รอฟังเสียงแบบนี้นะคะ มีเมื่อไหร่ก็คนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะนี่เสียงเชฟนะคะ Frying. And then you can add a rice. หลังจากนั้นเติมข้าวสารลงไปเลยค่ะ 1 cup of rice and mix with curry คลุกเคล้าให้เข้ากัน Fry for maybe 1 minute ผัดต่อไปค่ะประมาณ1 นาทีค่ะ Next, add the 2 cups of water เติมน้ำลงไปค่ะ2 แก้ว Okay, mix it ค่ะ and leave for maybe 15 minutes. รอประมาณ15 นาทีค่ะ After 15 or 20 minutes, take off the heat, cover the pan and leave for 12 minutes. ค่ะหลังจาก15 ถึง 20 นาทีผ่านไปนะคะเราก็นำฝาหม้อมาครอบค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ12 นาทีนะคะ ตอนนี้ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ข้ามขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเราก็จะเอาไก่ที่ห่อไว้ไปทอดค่ะ Sorry, my fault. Okay, let's go to fry the chicken. Heat up the pan. Wait for heat up. ค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอจนร้อนก่อนนะคะ The pan is hot, so I will add some chicken on it. ค่ะเมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ไก่ที่ห่อค่ะ ลงไปสัก2 ชิ้นก่อนนะคะ เนี่ยค่ะได้ยินเสียงไหมคะ
แปลว่ากระทะร้อนแล้วนะคะรออีกสักครู่ค่ะ Fry the chicken 4 minutes of two side. Each side for 4 minutes. ค่ะ เราก็จัดการทอดไก่นะคะ ด้านละ4 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็พอมันรู้สึกว่าสุกดีแล้วเราก็กลับด้านค่ะอีก4 นาทีค่ะโอ้โห Good sound. Good sound. After 4 minutes, turn the chicken on the other side. Oh, what a nice smell of fried chicken. หอม Thai word mean to good smell หอม Om. หอม After next 4 minutes of fry, take off the chicken from pan and leave for few minutes, maybe 3 or 4. หลังจากที่ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาพักไว้นะคะสักครู่หนึ่งค่ะ You should leave this meat for a while because if you don't do this, the meat will be dry and don't juicy. No juicy. ค่ะเชฟบอกว่าแนะนำเป็นทริปเล็กๆน้อยๆค่ะ หลังจากที่เรานำไก่ที่ทอดแล้วก็ขึ้นมาพักบนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังไม่ควรที่จะต้องเอากระดาษอันนี้ออกนะคะ เนื่องจากว่ามันจะสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะของเนื้อสัตว์จะทำให้ดูแห้งแล้วไม่น่ารับประทานดังนั้นก็ห่อไว้ชั่วขณะหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาแกะกันนะคะ So let's finish our dish. Add some rice. I think 2 spoons. It's okay. ค่ะนำข้าวที่หุงกับขมิ้นนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาใส่จานนะคะสัก2 ทัพพีค่ะ Then ถึงได้เลิกแกะไก่ของเราแล้วนะคะ cut meat on ก็ part. นำมาหั่นค่ะ Be careful because meat is hot. ระวังนิดนะคะเพราะมันร้อนค่ะตอนนี้เนื้อสัตว์กำลังร้อนออกมา Then add the meat on rice. หลังจากนั้นก็นำไปใส่ในชามที่เราตักข้าวรอไว้ค่ะ And add a few leaves of basil. เนี่ยค่ะ เราใช้บาซิลสดด้วยนะคะ Enjoy! Ready to serve already เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหม่เอ่ย เดี๋ยวดิฉันจะเป็นผู้ทดสอบให้ก่อนนะคะ อร่อยได้ความยังไงนะจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบค่ะวันนี้ก็ขอบคุณเชฟมากเลยนะคะเชฟบอกว่าเดี๋ยวจะลองทำแพนเค้กด้วยค่ะเมนูถัดไปให้เพื่อนๆชมกันนะคะ